ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TJ นี่เราก็ไปที่อยู่เนาะอันนี้เราสั่งของมาจากร้านนี้แกะกันเลยดีกว่านี่ของที่เราสั่งเนาะนี่ก็คือที่มันเขียนไว้ตรงนี้ก็คือตรงนี้ตรงแท่นเป็น EG แล้วก็ชื่อเมมเบอร์หมุนเปิดไฟนี่ก็เป็นสายห้อยๆอย่างนี้ อันนี้ก็คือลองปิดไฟแล้วมาเปิดไฟอันนี้เนาะ